วันนี้เราจะไปเดินชานเมืองกันที่ตลาดเก่าหัวตะเข้แถวลาดกระบังครับที่ตอนนี้กำลังถูกแต่งแต้มด้วยดอกไม้หลากสีทั่วทั้งชุมชนเพราะช่วงนี้เขากำลังจัดงานรักดอก Floral Weeks 2026 งานนี้มีตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมถึง 2 สิงหาคม 2569 เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นแล้วเราจะมาดูกันว่าตลาดหัวตะเข้ตลาดริมคลองที่เก่าแก่และเคยรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพฝั่งตะวันออกมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้างมาครับจะเล่าให้ฟังก่อนจะเดินเข้าไปลึกกว่านี้ต้องเล่าที่มาของชื่อก่อนนะครับเพราะชื่อหัวตะเข้ไม่ได้มาจากจระเข้ตัวเป็นๆแต่อย่างใดแต่มาจากตอนที่มีการขุดคลองประเวศบุรีรมย์ในสมัยรัชกาลที่ 5 ช่วงพ.ศ. 2421 ถึง 2423 คนงานขุดคลองไปเจอหัวกะโหลกจระเข้ขนาดใหญ่อยู่บริเวณเหนือปากคลองชาวบ้านก็เลยเรียกย่านนี้ติดปากกันว่าหัวตะเข้มาตั้งแต่นั้นเลยครับส่วนชื่อทางการของชุมชนนี้คือหลวงพรตท่านเลี่ยมตั้งตามชื่อผู้บริจาคที่ดินสร้างตลาดแต่คนทั่วไปก็ยังนิยมเรียกหัวตะเข้กันมากกว่าครับจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้คือสี่แยกหัวตะเข้หรือสี่แยกศีรษะจระเข้ใหญ่ครับซึ่งเป็นจุดตัดของคลองสามสายคือคลองประเวศบุรีรมย์คลองลำปลาทิวและคลองหัวตะเข้สมัยก่อนตอนที่ถนนยังไม่มีการสัญจรทั้งหมดต้องพึ่งเรือที่ตรงนี้เลยกลายเป็นเหมือนสี่แยกไฟแดงกลางเมืองในเวอร์ชั่นสายน้ำเป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าที่คึกคักที่สุดจุดหนึ่งของมณฑลกรุงเทพเลยก็ว่าได้ทั้งข้าวเปลือกที่จะส่งไปโรงสีปลาน้ำจืดที่จะส่งเข้าเมืองสินค้าจากในกรุงที่ล่องเรือมาขายพอมีทางรถไฟสายตะวันออกตัดผ่านก็เกิดสถานีหัวตะเข้ขึ้นมาอีกยิ่งทำให้คนหลั่งไหลเข้ามาอยู่อาศัยมากขึ้นจนกลายเป็นชุมชนตลาดริมน้ำที่มีเรือนแถวไม้ขนานสองฝั่งคลองแบบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับที่ดินผืนนี้เดิมเป็นของเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ก่อนตกทอดมาถึงบุตรสาวท่านคือคุณหญิงเลี่ยมบุญนาคผู้บริจาคที่ดินสร้างตลาดเรือนไม้ที่เรากำลังเดินอยู่นี่แหละครับแล้วเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์เป็นใครทำไมถึงมีที่ดินผืนใหญ่ขนาดนี้ในย่านนี้ท่านมีนามเดิมว่าวรบุญนาคเป็นบุตรชายคนโตของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคคนสมัยนั้นเรียกท่านติดปากว่าเจ้าคุณทหารหรือเจ้าคุณกลาโหมซึ่งชื่อนี้แหละครับที่ต่อมากลายเป็นที่มาของชื่อสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่เราคุ้นหูกันทุกวันนี้ท่านเป็นผู้ควบคุมงานขุดคลองประเวศบุรีรมย์ผ่านย่านนี้ด้วยตัวเองและได้เห็นปัญหาของชาวบ้านที่รับจ้างขุดคลองซึ่งพอได้ค่าจ้างรายวันก็มักหมดไปกับสุราและการพนันจนเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันบ่อยครั้งท่านจึงเห็นความสำคัญของการศึกษาว่าจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้แนวคิดนี้เองที่ส่งต่อมาถึงคุณหญิงเลี่ยมบุตรสาวของท่านเองเมื่อคุณหญิงเลี่ยมได้รับที่ดินตกทอดริมคลองผืนนี้กว่า 1,500 ไร่ท่านจึงยกที่ดินไปกว่า 1,041 ไร่ให้กระทรวงศึกษาธิการสร้างโรงเรียนให้เด็กๆในย่านนี้ได้เรียนหนังสือโรงเรียนนั้นคือโรงเรียนพจน์พิทยพยัคฆ์และที่ดินส่วนหนึ่งก็ขยายกลายมาเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในปัจจุบันครับแต่ตลาดที่เคยรุ่งเรืองก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปครับ
พอถนนตัดผ่านย่านลาดกระบังมากขึ้นคนเริ่มหันไปสัญจรทางบกการค้าทางน้ำก็ค่อยๆซบเซาลงซ้ำร้ายยังเจอเหตุไฟไหม้ใหญ่ถึง3 ครั้งทำให้คนในชุมชนย้ายออกไปเรื่อยๆจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 2552 เมื่อชาวบ้านรวมตัวกันตั้งกลุ่มคนรักหัวตะเข้นำผลงานนักศึกษาจากวิทยาลัยช่างศิลป์ลาดกระบังและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าที่อยู่ใกล้ๆช่วยกันหาจุดขายใหม่ให้ชุมชนใช้ศิลปะเป็นตัวนำจนตลาดเก่าที่เคยเงียบเหงากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับอันนี้น่าชื่นชมมากครับและนี่คือเหตุผลที่ผมเลือกมาเดินตลาดหัวตะเข้ในวันนี้เป็นพิเศษครับเพราะตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมถึง 2 สิงหาคม 2569 ที่นี่กำลังจัดงานรักดอก Floral Weeks 2026 ภายใต้ธีมดอกไม้กระจายยิ้มซึ่งเป็นการกลับมาอีกครั้งของนิทรรศการดอกไม้ที่เคยจัดครั้งแรกในย่านนี้เมื่อปี 2563ไอเดียทั้งหมดมาจากคุณโจ้ชัยวัฒน์ปัญจภักดี นักจัดดอกไม้ผู้ก่อตั้งรักดอกที่เชื่อว่าดอกไม้ไม่ควรอยู่แค่ในแจกันแต่ควรเป็นส่วนหนึ่งของผู้คนและวิถีชีวิตชุมชนได้จริงๆปีนี้มีจุดจัดแสดงกระจายอยู่ทั่วตลาดถึง 20 จุดทั้งจากทีมงานรักดอกเองผลงานจากผู้เข้าแข่งขันและยังมีอีกหนึ่งผลงานที่สร้างสรรค์โดยผู้พิการทางสายตาด้วยจุดที่ผมชอบเป็นพิเศษคือโรงรหัสอดีตโรงงานผลิตรหัสวิทย์น้ำของชุมชนที่เลิกใช้งานไปนานแล้ววันนี้ถูกแปลงเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมและงานศิลปะเห็นความเก่ากับความใหม่อยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วรู้สึกว่าชุมชนนี้ไม่เคยหยุดปรับตัวจริงๆครับใครอยากมาเดินเล่นชิลๆถ่ายรูปกับดอกไม้แบบนี้แนะนำเลยครับงานนี้เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นจะนั่งรถไฟฟ้า Airport Link มาลงสถานีลาดกระบังแล้วต่อรถ2 แถวเข้ามาก็ได้หรือขับรถมาจอดที่ลานจอดรถของตลาดในซอยลาดกระบัง 17 ก็สะดวกครับถ้าใครมีเวลาว่างช่วงนี้ลองแวะมาเดินเล่นดูนะครับก่อนงานดอกไม้จะหมดเขตวันที่ 2 สิงหาคมนี้แต่สำหรับผมเสน่ห์ของตลาดหัวตะเข้อยู่ตรงที่ตัวตลาดเองยังเก็บรักษาวิถีชีวิตริมคลองแบบเก่าไว้ได้เยอะมากเดินเข้าไปแล้วเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปดูภาพชุมชนตลาดน้ำที่เคยรุ่งเรืองเมื่อ100 กว่าปีก่อนใครชอบเดินเล่นแบบ slow life ซึมซับกลิ่นอายอดีตที่นี่ก็ยังน่ามาเยือนได้ทุกเมื่อครับ